หายหน้าหายตาไปนานสำหรับสองสามีภรรยา3 นิ้วรุ่นดึกดำบรรพ์อย่างนายแพทย์เหวงโตจิราการและนางธิดาถาวรเศรษฐ์อดีตแกนนำนปช.ล่าสุดได้ออกมาตั้งโต๊ะแถลงข่าวอ่านจดหมายเปิดผนึกที่พากันร่างขึ้นมาเนื้อหาสาระนี่อ่านแล้วแทบไม่น่าเชื่อว่าอายุอานามขนาดนี้แล้วแต่แนวคิดก็ไม่ได้ไปในทางที่ดีงามขึ้นเลยแม้แต่น้อยโดยบางช่วงบางตอนของจดหมายระบุว่าในนามคณะประชาชนทวงความยุติธรรมคปช. 53ถึงพรรคการเมืองที่ผ่านการเลือกตั้ง14 พฤษภาคม 66ในฐานะสมาชิกรัฐสภาและรัฐบาลผลการเลือกตั้ง 66ได้เปิดเผยถึงความต้องการการเปลี่ยนแปลงสังคมไทยให้เป็นสังคมแบบเสรีนิยมที่ก้าวหน้าและเป็นระบอบประชาธิปไตยแบบสากลโดยประชาชนกว่า25 ล้านคนจาก39 ล้านคนที่มาออกเสียงเลือกตั้งแม้ในที่สุดแล้วเราจะได้รัฐบาลผสมที่มีทั้งขั้วเสรีนิยมเดิมร่วมกับขั้วอนุรักษ์นิยมที่เป็นรัฐบาลสืบทอดอำนาจจากการทำรัฐประหารอย่างไรก็ตามคณะประชาชนผู้ต้องการความยุติธรรมที่ผ่านการต่อสู้ครั้งสำคัญในปี 53 จนถึงปัจจุบันประสงค์ให้หน้าใหม่ของประวัติศาสตร์ที่ก้าวหน้าของประชาชนได้เริ่มต้นอย่างแท้จริงจากพรรคการเมืองฝ่ายค้านและฝ่ายรัฐบาลจึงใคร่ทวงถามข้อเรียกร้องเดิมที่พรรคการเมืองฝ่ายค้านเวลานั้นก่อนการเลือกตั้งเมื่อวันที่14 พฤษภาคม 66ได้รับเรื่องและให้คำมั่นไว้เมื่อวันที่ 23 กุมภาพันธ์ 66ที่รัฐสภาและวันที่ 10 เมษายน 66ในงานรำลึก 13 ปีเมษาพฤษภา 53ในข้อเสนอต่อพรรคการเมืองฝ่ายค้านเวลานั้นเรามีข้อเสนอ 8 ข้อเป็นข้อเสนอกรณีความยุติธรรมปี 53มี3 ข้อเรียกร้องที่เรายังขอยืนยันคือ 1. ตั้งคณะกรรมการและคณะทำงานซึ่งประกอบด้วยตัวแทนฝ่ายรัฐบาลที่มีอำนาจสั่งการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตัวแทนพรรคการเมืองฝ่ายค้านและตัวแทนฝ่ายผู้สูญเสียนักวิชาการนักสิทธิมนุษยชนนักกฎหมายเพื่อตรวจสอบคดีความกรณีปี 53ที่ถูกแช่แข็งบิดเบือนไม่ปฏิบัติตามกฎหมายรัฐไทยตามหลักนิติรัฐนิติธรรมรวมทั้งคดีความที่ปฏิบัติต่อเยาวชนประชาชนหลังปี 63เป็นต้นมาให้เป็นไปตามกฎหมายที่ได้ลงนามหลักสิทธิมนุษยชนและกติการะหว่างประเทศขององค์การสหประชาชาติเร่งรัดคดีความที่เจ้าหน้าที่รัฐกระทำต่อประชาชนและยังค้างคาอยู่ที่หน่วยงานต่างๆเช่นสำนักงานตำรวจแห่งชาติกรมสอบสวนคดีพิเศษกระทรวงยุติธรรมและอัยการ 2. แก้ไขกฎหมายที่เกี่ยวข้องอาทิพระธรรมนูญศาลทหารพระธรรมนูญศาลยุติธรรมพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยวิธีพิจารณาคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองกรณีที่ทหารและนักการเมืองทำความผิดอาญาต่อประชาชนให้ขึ้นศาลพลเรือนไม่ใช่ทหารขึ้นศาลทหารนักการเมืองขึ้นศาลนักการเมืองดังที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ทำให้ทหารและนักการเมืองไม่ได้ถูกดำเนินคดีเฉกเช่นประชาชนทั่วไป3. ขอให้ลงนามรับรองเขตอำนาจศาลอาญาระหว่างประเทศเฉพาะกรณีเหตุการณ์ 53 ทั้งนี้ไม่เกี่ยวกับมาตรา 6 ในรัฐธรรมนูญที่เกี่ยวข้องกับพระมหากษัตริย์แต่ประการใดเพื่อให้เป็นไปตามที่อัยการศาล ICC ได้มาแจ้งไว้กับรัฐบาลเพื่อไทยเมื่อวันที่ 1 พฤศจิกายน 55 ส่วนข้อเสนออื่นๆอีก 5 ข้อจะเกี่ยวข้องกับการเรียกร้องระบอบประชาธิปไตยที่ประชาชนเป็นเจ้าของอำนาจแท้จริงและการทวงความยุติธรรมให้คนรุ่นใหม่ในสถานการณ์จากปี 63 เป็นต้นมาจนถึงสถานการณ์ในอนาคตของประเทศไทย 1. ดำเนินการเพื่อแก้ไขให้ได้รัฐธรรมนูญของประชาชนให้ได้ระบอบประชาธิปไตยแท้จริงโดยการใช้สสรที่มาจากการเลือกตั้งทั่วไปตามสัดส่วนประชาชนในพื้นที่ต่างๆเพื่อดำเนินการร่างรัฐธรรมนูญใหม่ที่คำนึงถึงสิทธิเสรีภาพความเสมอภาคโดยคำนึงถึงสนธิสัญญาตามหลักสิทธิมนุษยชนสิทธิทางการเมืองทางเศรษฐกิจสังคมที่ได้ลงนามไว้ในสหประชาชาติรวมทั้งสนธิสัญญากรุงโรมที่ยังไม่ได้ให้สัตยาบันก็ควรให้สัตยาบันในอนาคตหลังจากแก้ไขรัฐธรรมนูญใหม่แล้ว 2. แก้ไขกฎหมายอื่นอันเป็นผลพวงการทำรัฐประหารรวมทั้งพรบองค์กรรัฐซ้อนรัฐกอรมนกฎหมายอาญามาตรา 112 และมาตรา 116 ที่กลายเป็นเครื่องมือจัดการผู้เห็นต่างทางการเมือง 3. ดำเนินการเพื่อปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมปฏิรูปกองทัพและองค์กรอิสระอย่างจริงจังเพราะ3แหล่งนี้เป็นกระบวนการกลุ่มอภิชนที่ยึดครองประเทศไทยยึดอำนาจจากประชาชนไม่ยึดโยงกับประชาชนอำนาจกระบวนการยุติธรรมตั้งแต่ต้นถึงปลายอำนาจองค์กรอิสระศาลรัฐธรรมนูญศาลปกครองล้วนต้องยึดโยงกับประชาชนรวมทั้งกองทัพโครงสร้างการบริหารขององค์กรเหล่านี้ต้องให้อำนาจประชาชนควบคุมได้ไม่ใช่สมคบกันจัดการ
การประชาชนผู้เห็นต่างทางการเมือง 4. กระจายอำนาจบริหารจากส่วนกลางไปยังภูมิภาคแก้ปัญหาระบบอุปถัมภ์เจ้าขุนมูลนายและการคอร์รัปชันส่งนายใหญ่ตามลำดับให้ผู้บริหารผ่านการเลือกตั้งของประชาชนและถูกตรวจสอบได้ง่าย 5. ให้วุฒิสมาชิกมาจากการเลือกตั้งโดยตรงทั้งหมดหรือมาจากประชาชนโดยอ้อมผ่านการคัดสรรตามโควต้าสสในรัฐสภาของพรรคการเมืองที่ได้รับการเลือกตั้งทั่วไปหรือมิฉะนั้นก็ไม่ต้องมีวุฒิสมาชิกเลยเพราะตราบเท่าที่องค์กรอิสระศาลรัฐธรรมนูญศาลปกครองวุฒิสมาชิกถูกแต่งตั้งจากรัฐทหารจารีตอำนาจประชาชนก็ถูกจัดการทำลายยุบพรรคการเมืองโดยง่ายจับกุมคุมขังลงโทษประชาชนผู้เห็นต่างเหมือนเช่นทุกวันนี้อันหนึ่งใน8ข้อนี้จะยึดโยงกับการได้รัฐธรรมนูญใหม่ของประชาชนซึ่งจะต้องได้มาจากประชาชนใช้อำนาจโดยตรงมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ